สวัสดีค่ะวันนี้ปกติจะมาชวนทำของตกแต่งวันฮาโลวีนค่ะเริ่มจากทำฟักทองนะคะปกติใช้ไหมพรมสีส้มพันรอบนิ้วมือ3นิ้ว80รอบค่ะจากนั้นมัดตรงกลางแล้วใช้ไหมพรมสีเขียวมาทำเป็นก้านของฟักทองค่ะของชิ้นต่อมาโปโกะใช้ไม้แล้วก็ฟางแห้งมาทำเป็นไม้กวาดแม่มดนะคะต่อมาแต่งตัวน้องหมีให้เป็นแม่มดถ้าอยากรู้ว่าทำน้องหมียังไงตามลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะส่วนของหมวกแม่มดเริ่มจากวาดแบบลงบนกระดาษแล้วก็ตัดผ้าสักหลาดตามแบบจากนั้นติดประกอบโดยใช้กาวร้อนแล้วก็ตกแต่งด้วยริบบิ้นเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ถึงเวลามาจัดเรียงน้องหมีแม่มดและพร็อพตกแต่งของเราค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอของโปโกะฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องโปโกะคราฟต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ